สวัสดีครับมาถึง EP ที่ 72 กันแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 72 นี้เดี๋ยวเราจะมาทำต้นคริสต์มาสแบบนี้กันนะครับแบบที่เป็นสีเขียวๆนี้นะครับผมว่าแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลยนะครับผมเริ่มแรกเลยนะครับเราก็ต้องทำโครงของต้นคริสต์มาสนี้ขึ้นมาก่อนนะครับให้เป็นหยักๆอย่างนี้ครับเราไปที่เครื่องมือPolygon Tool นี้นะครับแล้วก็เลือกเป็นสามเหลี่ยมนะครับผมกดปุ่มโอเคครับจากนั้นก็ขยายให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการนะครับผมก็ขนาดประมาณนี้แล้วกันนะครับจากนั้นก็ไปที่ Effect นะครับเลือก Style Line แล้วก็เลือก Scribble นี้นะครับผมลองเลือกเป็น Sketch ดูนะครับหรือว่า Zigzag Zigzag ก็ได้ครับผมปรับแต่งขนาดของ Space ตามที่เราชอบนะครับอันนี้ไม่ฟิกอะไรเลยครับอาจจะต้องการห่างๆหน่อยหรือว่าต้องการถี่ๆก็ได้นะครับผมจากนั้นก็กดปุ่มโอเคครับให้เขากว้างขึ้นมาอีกหน่อยแล้วกันนะครับจากนั้นก็ไปที่นี่ครับผม Object นะครับแล้วก็ Explain นะครับเพื่อให้เหลือแต่เส้นผ่านนี้นะครับทำการสร้างวงกลมขึ้นมาครับไปที่เครื่องมือสร้างวงกลมนะครับสร้างวงกลมขึ้นมา2วงนะครับเราจะใช้สีเป็นเกรเดียนนะครับผมก็จะเป็นสีเขียวนะครับข้างหน้านี้ก็จะเป็นสีเขียวอ่อนนะครับส่วนข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวแก่นะครับสีนี้แล้วกันนะครับจากนั้นก็เลือกทั้ง2วงกลมนะครับไปที่ Object นะครับไปที่ Blend นะครับแล้วก็ Make แล้วก็ไปที่เลือกทั้งเส้นผ่านนี้แล้วก็ที่เราเบรนไว้เมื่อกี้นะครับจากนั้นก็มาที่ Object อีกครั้งนะครับมาที่ Blend นะครับมาที่ Replace Spline นะครับตัวที่เราเลือกไว้ก็จะไปวางไว้อยู่ในเส้นซิกแซกที่เราเลือกไว้นะครับจากนั้นก็มาที่ Effect นะครับมาที่ Distort and Transform เลือก Roughen นะครับปรับขนาดของไซส์ความละเอียดเราจะเลือกขนาดไหนก็ได้นะครับแล้วแต่ความที่เราชอบนะครับหรือว่าเพื่อความสวยงามก็ได้ครับผมลองขนาดนี้ดูก่อนนะครับกดปุ่มโอเคครับจากนั้นลงมาที่ Object อีกครั้งหนึ่งนะครับมาที่ Blend นะครับผมมาที่ Blend Option นะครับมาเพิ่มจำนวนของลูกวงกลมเมื่อกี้ที่เราเลือกนะครับสักประมาณ100ดูก่อนนะครับประมาณ120ดูว่าเป็นพุ่มเป็นทรงดีนะครับผมกดปุ่มโอเคนะครับดูแล้วเท่านี้เราก็จะได้ต้นคริสต์มาสที่เราต้องการแล้วนะครับผมแต่เดี๋ยวเรามาลองปรับแต่งเรื่องความความฟูเขาดูนะครับผมมาที่ Panel Appearance นี้นะครับมาที่ Roughen นี้นะครับลองเลือกให้ขนาดของใบเขาใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงเลือกความละเอียดขึ้นนะครับกดปุ่มโอเคครับตอนนี้ก็ดูเป็นต้นคริสต์มาสแล้วนะครับต้นคริสต์มาสที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือของประดับนะครับ
เราก็เอาของประดับที่เราเตรียมไว้เนี่ยไปใส่ไว้ในต้นคริสต์มาสเลยนะครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับถ้าเกิดยังไม่ถูกใจเนี่ยเราก็ยังสามารถปรับแต่งปรับเปลี่ยนเข้าได้อีกนะครับผมเป็นไงบ้างครับผมสำหรับการทำต้นคริสต์มาสคลิปนี้ถ้าเกิดถูกใจยังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาทำต้นอะไรนั้นหรือว่าวาดรูปอะไรนั้นมาติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ